สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับเสียงสยอง Channel ซึ่งเป็นช่องรายการที่รวบรวมหลากหลายเรื่องราวสยองขวัญที่น่ากลัวทั้งที่เกิดขึ้นจริงและที่เป็นตำนานความเชื่อเรื่องลี้ลับต่างๆที่ยังคงรอการพิสูจน์จนถึงทุกวันนี้สำหรับเรื่องราวในวันนี้จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงเมื่อประมาณ2 ปีที่ผ่านมาที่เกี่ยวข้องกับการลองของหรือการท้าทายสิ่งลี้ลับต่างๆและท้ายที่สุดผู้คนเหล่านั้นก็ได้รับผลลัพธ์จากสิ่งที่ได้ทำลงไปและเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามรับฟังกันได้เลยนะคะเรื่องต่อไปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งซึ่งอ้างว่าทุกวันนี้ยังใช้ชีวิตอย่างหวาดผวาเพราะว่าเพื่อนในกลุ่มนั้นได้ทยอยเสียชีวิตลงไปรวมแล้ว5 ศพหลังจากที่ได้บุกท้าพิสูจน์สิ่งลี้ลับต่างๆที่บ้านร้างแห่งหนึ่งน้องนนท์หนุ่มนักศึกษาชั้นปีที่2อายุประมาณ20 ปีเล่าให้ฟังว่าเมื่อประมาณหลายปีที่ผ่านมาตนกับเพื่อนได้ชวนกันไปท้าพิสูจน์ดวงวิญญาณในบ้านร้างในสถานที่ที่กล่าวขานกันในกลุ่มวัยรุ่นที่ชอบท้าทายสิ่งลี้ลับย่านเขตทวีวัฒนาในกลุ่มวัยรุ่นนั้นจะเรียกหมู่บ้านแห่งนี้ว่าหมู่บ้านสาย2น้ำท่วมบ้านร้างแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องวิญญาณหลอนและล่ำลือกันว่าเจ้าของบ้านนั้นได้เสียชีวิตในบ้านบางคนได้ยินเสียงร้องโหยหวนในช่วงเวลากลางคืนและหลังจากที่ได้บุกพิสูจน์บ้านผ่านไปเพียง8 เดือนเพื่อนในกลุ่มก็ทยอยเสียชีวิตลงทั้งจากอุบัติเหตุรถชน2 ครั้งติดกระทั่งเดือนเมษายนที่ผ่านมาเกิดเหตุไฟไหม้บ้านครอกร่างเพื่อนสนิทและได้เสียชีวิตลงอย่างน่าอนาถรวมแล้วมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด5 ศพและตอนนี้ก็เหลือเพียงตนกับเพื่อนอีก1 คนที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในทุกวันนี้และก็ต้องอยู่อย่างหวาดผวาเพราะเชื่อว่าเพื่อนได้ถูกวิญญาณหลอนหรือวิญญาณในบ้านร้างตามเอาชีวิตทำให้ต้องหมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้วิญญาณผู้ล่วงลับน้องนนท์ยอมรับอีกว่าหลังเหตุร้ายไม่กล้าผ่านหมู่บ้านร้างแห่งนี้อีกเลยกระทั่งวันนี้ได้เดินทางมาพร้อมกับทีมนักข่าวและได้ถือโอกาสยกมือไหว้ขอขมาให้ดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่บริเวณนี้อโหสิกรรมต่อการกระทำทั้งหมดทีมนักข่าวได้ขับรถฝ่าน้ำท่วมเข้าไปสำรวจบ้านร้างดังกล่าวซึ่งอยู่ลึกเข้าไปจากถนนหลักประมาณ2 กิโลเมตรตลอด2 ข้างทางจะเป็นป่ารกทึบบางจุดก็มีคนนำศาลพระภูมิที่แตกหักไปทิ้งเอาไว้และก็ไม่สามารถเข้าไปพิสูจน์ภายในบริเวณบ้านได้เพราะเนื่องจากว่ามีกำแพงสูงล้อมรอบและประตูก็ถูกล็อกปิดตายสอบถามชาวบ้านบริเวณนั้นได้ความว่าหมู่บ้านแห่งนี้เดิมชื่อหมู่บ้านมัณฑนา2และมีเนื้อที่กว่า200 ไร่เจ้าของโครงการเปิดขายที่ดินเปล่าไม่ได้สร้างบ้านจัดสรรและมีปลูกบ้านเพียงไม่กี่หลังหลังประสบปัญหาน้ำท่วมบ่อยจึงไม่มีใครมาอาศัยอยู่และปล่อยให้เป็นเนื้อที่รกร้างมานานกว่า15 ปีที่ผ่านมามักจะมีกลุ่มวัยรุ่นที่คึกคะนองนัดรวมตัวมาบุกพิสูจน์อาถรรพ์สิ่งลี้ลับต่างๆจนต้องแจ้งตำรวจมาตรวจตราหลายครั้งล่าสุด3 วันที่ผ่านมาก็มีวัยรุ่นมาตะโกนท้าทายดวงวิญญาณเพื่อไลฟ์สดทาง Facebook ยอมรับว่าเคยมีเหตุการณ์เจ้าของบ้านเสียชีวิตในบ้านจริงและก็เคยมีคนนำศพแรงงานต่างด้าวมาทิ้งในป่าย่านนี้แต่ก็ไม่เชื่อว่าจะมีวิญญาณที่เฮี้ยนตามหลอกหลอนอย่างที่เป็นข่าวส่วนที่บ้านของน้องคนหนึ่งวัยรุ่นในกวนที่ถูกไฟคลอกเสียชีวิตและตอนนี้ได้ถูกปิดตายไม่มีใครอาศัยอยู่สอบถามวัยรุ่นที่บริเวณบ้านใกล้เคียงเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ได้เกิดขึ้นในช่วงเช้าในขณะที่ทุกคนกำลังหลับและก็ไม่คาดคิดว่าเปลวเพลิงจะโหมลุกไหม้อย่างรวดเร็วบางคนวิ่งหนีตายเอาชีวิตรอดแต่ทว่ามีอยู่2 คนหนีไม่ทันและถูกไฟคลอกเสียชีวิต
และเชื่อกันว่าดวงวิญญาณบ้านร้างตามเอาชีวิตเพราะว่าแฟนสาวของหนึ่งในผู้เสียชีวิตเคยมีอาการเหมือนถูกผีเข้าร้องโหยหวนบอกจะเอาชีวิตคนที่เหลือไปอยู่ด้วยส่วนในด้านของหมอปลาเจ้าของฉายามือปราบสัมภเวสีได้ให้ความเห็นว่าเรื่องดวงวิญญาณนั้นมีอยู่จริงแต่ก็ไม่สามารถทำให้คนเสียชีวิตได้และการบุกเข้าไปในป่าร้างในบ้านร้างเพื่อท้าพิสูจน์สิ่งน่ากลัวกับดวงวิญญาณนั่นก็คือเหล่าบรรดาสัตว์ร้ายต่างๆที่อาศัยอยู่ในบ้านร้างและสำหรับเหตุการณ์ที่วัยรุ่นได้บุกเข้าไปท้าทายลองของแล้วเกิดเสียชีวิตจากอุบัติเหตุอาจเชื่อว่าเกิดจากความประมาทและการขาดสติก็เป็นได้ฉะนั้นเรื่องราวในวันนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องที่หาข้อพิสูจน์ไม่ได้ว่าสิ่งลี้ลับต่างๆจากบ้านร้างนั้นมีจริงหรือไม่เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังท่านใดที่รับฟังนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่ว่าคุณสามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ทันทีและขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับฟังแล้วกลับมาพบกันใหม่กับเสียงสยอง Channel ในวันต่อๆไปสำหรับในวันนี้สวัสดีค่ะ